สวัสดีค่ะก็วันนี้เราก็จะมาแชร์กันนะคะเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในอุตสาหกรรมอัญมณีของเรานะคะท็อปิกของเรานะคะไทยจิวเวลรี่ The Arrogance of Thai Soft Power นะคะอัญมณีของไทยอุตสาหกรรมจิวเวลรี่ของไทยนะคะเป็นความสง่างามนะคะของไทยซอฟต์พาวเวอร์อย่างไรนะคะก็ดิฉันในฐานะที่เป็นประธานคณะประธานสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และซอฟต์พาวเวอร์ชาวอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะก็จะขอเริ่มเปิดประเด็นตรงนี้นะคะให้กับทุกท่านนะคะก็ก่อนอื่นก็จะขอทางคุณสุเมธนะคะผอ GIT นะคะกล่าวแนะนำให้เห็นถึงภาพอันงดงามของอุตสาหกรรมอัญมณีนะคะขอเชิญคุณสุเมธค่ะครับขอบคุณมากนะครับพี่หมูครับเมื่อกี้คุณสุริยนต์ก็ขึ้นมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าการเติบโตอะไรต่างๆของอุตสาหกรรมนี้เป็นยังไงนะครับอุตสาหกรรมนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยการส่งออกของเราเนี่ยเป็นอันดับ3นะครับในภาพรวมเราเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าการส่งออกปีหนึ่งประมาณ600,000 กว่าล้านนะครับรองจากแค่รถยนต์กับคอมพิวเตอร์ถ้าเราดูกันจริงๆสองอุตสาหกรรมหลักเนี่ยเป็น FDI นะครับเป็นการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นอาชีพสงวนนะครับสำหรับคนไทยเพราะนั้นเม็ดเงินที่เข้ามาในอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยเป็นฐานของเศรษฐกิจจริงๆนะครับลองจินตนาการดูว่ามูลค่าที่ส่งออก600,000 กว่าล้านเนี่ยยังไม่ได้รวมภายในประเทศนะครับเราจะเห็นทุกหัวระแหงเลยของถนนห้างสรรพสินค้าทุกแห่งเนี่ยมีร้านจิวเวลรี่ร้านขายทองเนี่ยเยอะมากนะครับในประเทศไทยเฉพาะร้านทองก็ 7,000 กว่าสาขา7,000 กว่าร้านแล้วตู้แดงเนี่ยมูลค่ารวมๆเนี่ยน่าจะเป็นล้านบาทนะครับจะเห็นว่าอุตสาหกรรมนี้สร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยในซัพพลายเชนเนี่ยเกือบล้านคนนะครับพี่หมูครับขอบคุณค่ะก็ชัดเจนนะคะในฐานะที่ตัวเองก็เป็นคอน sumer คนหนึ่งนะคะก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งมากนะคะแล้วก็พยายามศึกษาเพราะว่าสิ่งที่มาถึงมือเราเนี่ยหรือว่าได้มาใช้อยู่นี้เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะแล้วหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยอัญมณีเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉพาะในกลุ่มชนชั้นที่มีรายได้สูงนะคะสินค้าจากอัญมณีไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินและอื่นๆอยู่กับทุกๆกลุ่มในประเทศไทยมาช้านานอยู่กับครัวเรือนไทยมาช้านานนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทองคำนี่เรียกว่าเป็นsecurity หรือว่าเป็นหลักประกันนะคะหรือว่าเป็นสินทรัพย์นะคะของแทบทุกบ้านนะคะอยากจะเรียนว่าตัวพี่หมูเองก็มาจากภาคอุตสาหกรรมนะคะที่บริษัทเองเนี่ยขนาดนโยบายตอนเกษียณของพนักงานเนี่ยเราได้รับการเรียกร้องนะคะว่าขอได้ไหมว่าอยู่กับบริษัทจนเกษียณแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่เป็นของขวัญที่บริษัทให้เมื่อเกษียณเนี่ยขอทองคำจาก2 บาทเถอะเพื่ออะไรเพื่อทองคำ2 บาทนั้นเนี่ยคือเป็นหลักประกันครอบครัวของพนักงานเมื่อเขาพ้นเกษียณไปแล้วนะคะอันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าทองคำอัญมณีนั้นอยู่ในชีวิตสังคมไทยเรามาช้านานแล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่พาช่วยเหลือทางด้านรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็การเติบโตของอัญมณีก็จะมีผลต่อตลอดซัพพลายเชนนะคะรายละเอียดต่อไปเนี่ยได้คิดว่าคุณสุเมธก็จะมีอะไรเพิ่มเติมให้เรานะคะครับผมก็อย่างที่พี่หมูบอกนะฮะอัญมณีกับไทยเราเนี่ยอยู่คู่กันมาตลอดนะครับมูลค่าการค้าต่างๆที่มันโตขึ้นการเติบโตต่างๆเนี่ยที่เมื่อกี้คุณหนึ่งเล่าให้ฟังว่าแรกเริ่มเลยเนี่ยเรามีงานบางกอกเจมน่าจะปี34นะฮะตอนนั้นมีอยู่27บริษัทนะครับวันนี้เนี่ยงานเราจัดที่นี่ที่ศูนย์ศิริกิติ์เนี่ยนะฮะเราเต็มทุกตารางนิ้วเลยนะครับออกไปขยายออกไปด้านนอกทั้งชั้นบนชั้นล่างเนี่ยวันนี้ประมาณ 2,650 บูธนะครับแล้วปีหน้าเรามีแผนที่จะขยับขึ้นไปที่เพนอรี่อีก waiting list เยอะมากนะครับผมคิดว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่อยากจะบอกว่าเป็นแค่การค้าอัญมณีเครื่องประดับนะครับทุกครั้งที่เราจัดงานบางกอกเจมเนี่ยเอาแค่ภาพไบเออร์จากต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยครั้งหนึ่งในการจัดงานมีวิสิเตอร์ประมาณเกือบ 40,000 นะครับเป็นต่างชาติเนี่ยเกินครึ่งนะฮะคิดดูนะครับคนประมาณ 25,000 นะเข้ามาในแต่ละช่วงเนี่ย spending เป็นเท่าไหร่นะครับในด้านของโรงแรมก็ดีร้านอาหารก็ดีสิ่งที่เป็นซูวิเนียร์หรือสิ่งที่เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ทั้งหมดก็ดีเนี่ยผมว่าได้รับอานิสงส์ตรงนี้หมดนะครับ5 วันที่จัดงานนะครับปีหนึ่ง2 ครั้งนะครับแล้วก็วอลลุ่มที่เกิดจากการค้าตรงนี้เนี่ยที่เข้ามามีการติดต่อมีการเจรจาซื้อขายกันเนี่ย
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็คงจะหลักหมื่นล้านขึ้นไปนะครับก็คิดดูแล้วกันว่ามันเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆจนบริษัทที่ทำเรื่องของพลอยนะครับวันนี้เนี่ยบริษัทชั้นนำทั้งหมดที่เป็นได้สัมปทานเหมืองในแอฟริกาเนี่ยก็เข้ามาจัดประมูลในเมืองไทยถ้าเรารวมพลอยทุกประเภทเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ10 กว่าครั้งนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นความยั่งยืนของอุตสาหกรรมนะครับอย่างพี่หมูบอกว่าโอเคในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่นแต่ก็ได้เห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมอัญมณีนะครับเป็นยูเซอร์ท่านหนึ่งเป็นคอน sumer ท่านหนึ่งที่เห็นคุณค่านะครับแล้วก็อุตสาหกรรมนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเรากล้าบอกได้เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นฐาน OEM ใหญ่มากนะครับเมื่อกี้คุณสุริยนต์บอกว่าประมาณ 1,200 แบรนด์ที่เป็นท็อปเนี่ยอยู่ในเมืองไทยนะครับมันไม่ใช่แค่ 1,200 แบรนด์ตรงนั้นนะฮะที่เข้ามา OEM จากเราออกไปโรงงานใหญ่ๆที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆในต่างประเทศเนี่ยก็มาตั้งโรงงานที่นี่หมดนะครับอย่างถ้าเป็นในแง่ของที่เป็นแมสหน่อยคอมเมอร์เชียลหน่อยเช่น Pandora เช่น Swarovski พวกนี้เนี่ยฐานใหญ่อยู่ที่เมืองไทยหมดเลยนะครับอันนี้แสดงว่าเขาเชื่อมั่นในศักยภาพเชื่อในความประณีตเชื่อในสายเลือดของคนไทยนะที่ติดมาในเรื่องของ craftsmanship ต่างๆนะครับทำไมเขาไม่ไป invest ในประเทศอื่นๆในช่วงที่เขาเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้นะฮะมีประเทศให้เลือกเยอะแยะเลยแต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนเลือกที่ประเทศไทยเพราะเรามีความเก่งหลายเรื่องนะครับวันนี้เนี่ยผมว่าผมกับพี่หมูก็มานั่งตรงนี้เนี่ยเราได้เชิญกูรูทั้งหมดเนี่ยมากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในวงการพลอยนะครับเรื่องของทองคำเรื่องของเงินนะครับเรื่องของโรงงานเจรไนเพชรเรามีสิ่งที่เรียกว่าคอมบิเนชันที่ครบมากนะครับวันนี้เนี่ยอย่างสมมุติว่าเราไปซื้อแบรนด์ต่างประเทศเข้ามานะครับที่บอกว่าราคาอาจจะแพงกว่าเรา10 เท่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยอาจจะทำจากโรงงานในเมืองไทยเราที่มีกันอยู่ตรงนี้ฮะวันนี้มีโรงงานที่จดทะเบียนในเมืองไทยทั้งหมดนะครับประมาณ 13,000 แห่งนะครับแล้วก็ในซัพพลายเชนมีคนอยู่ประมาณล้านคนนะครับวันนี้อุตสาหกรรมนี้ยังขาดบุคลากรเยอะมากๆเลยนะครับก็เราก็มองกันว่าอนาคตของประเทศไทยพวกเราเนี่ยวันนี้เนี่ยอัญมณีไม่ใช่สิ่งที่งดงามในอดีตแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่จะลงหรือต่อยอดทางด้านของธุรกิจการค้าในปัจจุบันแต่มันหมายถึงสิ่งที่จะนำพาประเทศไทยเราไปเป็นเสาหลักอีกตัวหนึ่งในอนาคตนะครับการสร้างมูลค่าเพิ่มการที่จะผลักดันให้อุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นฐานใหญ่ในเมืองไทยเป็น New S Curve เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับมันเป็นสินค้าตัวเดียวที่ผมมองถ้าพี่หมูในฐานะคอน sumer ไม่ทราบมองอย่างผมแบบมันเป็น emotional item มันเป็นสินค้าที่อยากได้ก็ราคาเป็นแฟกเตอร์ที่2นะไม่ทราบพี่หมูมองอย่างนั้นหรือเปล่าส่วนตัวแล้วจะมองคอมบิเนชันนะคะคือจริงๆแล้วเป็นสินค้าที่คุณสามารถรักษามูลค่าของมันดูแลก็ไม่ใช่ยากนักนะคะถ้าคุณซื้อนาฬิกาซื้อรถซื้ออะไรหรือว่าไปลงทุนหุ้นก็มีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นนะคะส่วนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นสิ่งที่มาบ่งบอกในรสนิยมนะคะแล้วความเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วมันจะเป็น security อย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้แล้วก็มีความวิกฤตพอสมควรนะคะซึ่งเชื่อว่าผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีความยั่งยืนนะคะแล้วก็ความที่ประเทศไทยเรามีความพร้อมเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ที่ observe นะคะอุตสาหกรรมนี้มาตลอดนะคะก็อยากจะบอกว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางอัญมณีอย่างยั่งยืนนะคะในระดับนานาชาติแล้วก็เราจะได้ฟังนะคะจากผู้แทนจากทั้งเพชรพลอยเงินทองนะคะบอกเราว่าเราเป็นศูนย์กลางอัญมณีระดับนานาชาติได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวจะต้องขอเริ่มเชิญที่คุณภูเก็ตเลยดีไหมคะใช่ครับวันนี้คุณภูเก็ตนี่ก็จะบอกว่าอยู่กับกองพลอยมาตั้งแต่เกิดนะครับคนจันทบุรีแท้ๆนะครับทัพทิมสยามเป็นยังไงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังจากปากคุณภูเก็ตเอาว่าอะไรคือซอฟต์พาวเวอร์ของอุตสาหกรรมพลอยครับครับก็สวัสดีนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ก็ดีใจที่ได้รับเกียรติเป็นกลุ่มแรกคนแรกในกลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะที่มีเริ่มต้นที่พลอยจริงๆก็ถูกแล้วนะฮะเพราะว่าพลอยเนี่ยเป็นต้นน้ำนะครับของเครื่องประดับนะครับผมอาจจะคุยเน้นไปในแง่ของอัญมณีหรือว่าเรียกง่ายๆว่าพลอยเนี่ยแหละนะฮะผมอาจจะไม่ได้ลงไปถึงเครื่องประดับนะครับคุณหนึ่งก็เล่าเรื่องการเติบโตของบริษัทนะครับอุตสาหกรรมเครื่องประดับนะครับในกรุงเทพนะฮะแล้วก็ไปยังต่างชาติตัวผมเนี่ยอาจจะเริ่มต้นกึ่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับพลอยของประเทศไทยนะครับคุณหนึ่งมีตัวเลขว่า 1973นะฮะเป็นปีที่ธุรกิจทางด้านเครื่องประดับเริ่มมีแนวโน้มที่ดีนะครับ1973เป็นปีที่ผมเกิดนะครับก็เกิดมาก็คุณพ่อก็มีอาชีพทำพลอยแล้วนะครับคุณพ่อตอนนั้นอายุ23นะครับก็เรียกได้ว่าทำอยู่ที่จันทบุรีนะครับบังเอิญช่วงนั้นเนี่ยทัพทีมสยามนะครับก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะฮะคุณพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนเช้าก็ไปซื้อพลอยตอนบ่ายเผาเจรไนอีกวันก็ขายละอีกวันก็ไปใหม่นะฮะก็อยู่ในการทำธุรกิจในลูปนั้นในจังหวัดจันทบุรีนะฮะขายพลอยก็ที่ตลาดพลอยนะครับก็ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทัพทิมสยามที่เรามีแหล่งวัตถุดิบในประเทศเนี่ยผ่านไปก็มีวัตถุดิบลดลงนะฮะแต่ข้อดีของจังหวัดจันทบุรีก็คือมีบุคลากรภูมิปัญญาชาวบ้านในแง่การเผาการจิรนัยนะครับในแง่การผลิตการสร้างมูลค่าเพิ่มอัญมณีนะครับวัตถุดิบในประเทศไทยน้อยลงนะฮะก็มีการต้องไปเสาะหาวัตถุดิบที่ต่างประเทศนะครับก็เราก็ไปได้วัตถุดิบแหล่งใหม่ๆหลังจากนั้นมาเนี่ย40 ปีก่อนอาจจะที่พม่า30 กว่าปีก่อนก็ที่ศรีลังกาแอฟริกา20 ปีก่อนที่มาดากัสการ์10 กว่าปีที่แล้วก็มีวัตถุดิบใหม่ที่โมซัมบิกเป็นพลอยแดงนะครับก็รูปแรกนะครับทุกท่านเห็นเนี่ยมีพลอยแดงกับพลอยน้ำเงินนะครับ95%นะครับผมสามารถฟันธงได้เลยของพลอยรูบี้นะครับที่เห็นกันอยู่ทั่วโลกเนี่ยอย่างน้อยต้องผ่านขั้นตอนการสร้างมูลค่าเพิ่มที่ประเทศไทยนะครับจะที่จันทร์หรือที่กรุงเทพแล้วแต่เนี่ย 95% แน่นอนนะครับส่วนพลอยน้ำเงินบลูซัฟไฟร์ผมเคยดูไว้ที่ 7-80% แต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าวัตถุดิบเนี่ยน้อยลงนะฮะแล้วก็ประเทศคู่แข่งก็มี power เพิ่มมากขึ้นนะครับคือศรีลังกาเนี่ยแต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็ยังคุมตลาดมากกว่า 50% ผมเดาว่า 60-70% เนี่ยของ Blue Sapphire เนี่ยก็สร้างมูลค่าเพิ่มที่ประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ยังไงนะฮะสินค้าอัญมณีเนี่ยจริงๆถ้าเรามองเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ต้องการความเชื่อถือในการค้าขายนะครับซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านอัญมณีเนี่ยก็ต้องคุยให้ตรงกับอีเวนต์เนี้ยนะครับเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยผมคิดว่าจะเล่าได้ดีที่สุดก็คือในแง่ของ storytelling เกี่ยวกับอัญมณีต่างๆนะครับอย่างเช่นสมมุติผมอยากขายพลอยผมบริษัทต่างชาติเนี่ยผมมีตัวอย่างจริงนะฮะบริษัทต่างชาติที่ซื้อพลอยจากผมไปเขาขายเครื่องประดับเนี่ยเขาต้องมาที่จันทบุรีละเพื่อจะไปทำสารคดีไปดูโรงงานเผาเจรไนอาจจะไปที่เหมืองด้วยนะฮะเรายังมีเหมืองบุษราคำอยู่เขาแม้กระทั่งเชิญผมไปเรียกไงว่าขายที่ผมมีหุ้นส่วนเป็นญี่ปุ่นนะฮะขายที่เจมทีวีที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เชิญผมไปพูดถึงเรื่องเมืองไทยผมบอกจะให้พูดภาษาอังกฤษไหมเขาบอกพูดภาษาไทยเขามีล่ามนะพูดถึงเรื่องเมืองไทยพูดถึงเรื่องพลอยไทยการผลิตพลอยไม่ว่าจะมาจากทั่วโลกเนี่ยไทยมีฝีมือยังไงเขาให้ผมพูดเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยยอดขายเขาดีมากเขาขายเจมทีวีนะครับต่างชาติตอนนี้เนี่ยแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาใช้พลอยเราหมดแล้วแต่เขาอาจจะไม่ออกแสดงออกอย่างเป็นยังไงเขาไม่เปิดเผยเอางี้ดีกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกแบรนด์ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเขาใช้แบรนด์ของเราหมดแล้วนะครับเมื่อกี้คุณหนึ่งพูดถึงว่า JT เนี่ยก็เป็นแลบนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็แบรนด์ต่างๆก็ยอมรับแล้วอันนี้ขอยอมรับเลยนะฮะก็คือเป็นลูกค้าของผมเนี่ยก็ติดต่อมานะครับบอกว่าขอไปดูมาตรฐานของแลบที่ JT นิดนึงนะครับว่ามาตรฐานว่าเขาจะยอมรับได้ไหมก็มีการไปเยี่ยมชมนะฮะแล้วเข้าใจว่าต่อจากนั้นก็ใช้ในประเทศไทยก็ใช้ที่ JT แห่งเดียวนะครับซอฟต์พาวเวอร์ที่ผมจะพูดต่อเรื่องปากต่อปากเนี่ยมันกึ่งว่า
มีการพิสูจน์อย่างนี้ดีกว่าเราก็พยายามเชิญลูกค้าเข้ามานะฮะลูกค้าก็อยากจะมาซื้อพลอยที่เมืองไทยเหลือเกินแต่อีกมุมหนึ่งนะท่านเชื่อไหมอย่างที่ท่านผอ.พูดไปแล้วเนี่ยคือเหมืองต่างๆบริษัทต่างๆที่รับสัมปทานในพลอยก้อนนะฮะเริ่มเข้ามาประมูลเมืองไทยครั้งแรกปี 2021 เขาเริ่มตั้งแต่ปี 2016 ที่สิงคโปร์นะฮะพอเกิดช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่ประมูลที่สิงคโปร์ได้เพราะว่าไบเออร์ก็คือคนไทยที่จะมาซื้อมาเผาและเจรไนเนี่ยเขาก็เริ่มด้วยบริษัทหนึ่งก่อนพูดได้อยู่แล้วเจมฟิลนะฮะเริ่มปี 2021 นะฮะเขาก็ไม่แน่ใจในช่วงต้นว่าภาครัฐระบบภาษีระบบการนำเข้าเนี่ยจะมีปัญหาไหมแต่พอเข้ามาทำเนี่ยแล้วสำเร็จเนี่ยผมเข้าใจว่าครั้งแรกเนี่ยน่าจะเบรกเรคคอร์ดของเซลลิงของบริษัทเขาเลยครั้งที่2ก็เบรกไปอีกทีนึงก็ทำได้แค่2ครั้งเนี่ยปี 2022 มีอีก2บริษัทเข้ามาเลยเรามองนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าคนอยากมาซื้อนะคนอยากเข้ามาขายผมก็มองว่าทำไมโอเคเข้าใจบริษัทที่2ก็ขายพลอยแดงแต่เชื่อไหมบริษัทที่1กับบริษัทที่2เนี่ยก็เอามรกตเข้ามาขายที่เมืองไทยด้วยทำไมไบเออร์อยู่ที่เมืองไทยไบเออร์เมืองไทยทำไมคนอินเดียที่ค้าขายพลอยซื้อพลอยแดงพลอยน้ำเงินแต่เขาค้าขายมรกตเอเมอรัลด้วยสังเกตไหมครับตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีหลายๆอย่างที่สื่อสารให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเข้ามาในประเทศเราอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่พอผมจะมางานนี้ผมก็มองมันก็คงเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะไรที่ไกลตัวเราเลยแต่เราไม่เคยตีความหมายมันเป็นในทำนองนั้นนะครับบริษัทต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเดิมเนี่ยอินเดียก็มีบริษัทต่างๆเข้ามาเพิ่มขึ้นนะฮะแถวสีลมตอนนี้ออฟฟิศเต็มหมดนะฮะเกี่ยวเจมสโตนศรีลังกาจีนฮ่องกงเข้ามาเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากน่าจะเข้าใจว่าเรื่อง tariff เนี่ยก็อาจจะอยากตั้ง trading company ที่เมืองไทยอันนี้ส่วนหนึ่งเราก็มองเห็นแล้ว growth ต่างๆเหล่านี้การพัฒนาจาก manufacturing base การผลิตเนี่ยเป็น trading base ในประเทศไทยในแง่อุตสาหกรรมพลอยเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับตัวอย่างอีกอันนึงนะฮะขออนุญาตนิดนึงเราใช้เวลานิดนึง lab ต่างๆเนี่ย20 ปีที่แล้วเนี่ยเรามี5 lab นะฮะมี lab ใหญ่อยู่ lab 2 lab นะครับตอนนี้20 ปีผ่านไปเรามี lab หลักๆอยู่15 lab นะครับในสวิสเองในยุโรปเองผมว่าในประเทศหนึ่งมีไม่เกิน 2-3 lab ทำไมเขาเลือกมาตั้งที่ประเทศไทย lab สำหรับตรวจเจมสโตนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าทุกคนก็อยากมาหาเราแล้วเนี่ยนะครับผมก็เลยอยากจะพูดถึงในประเด็นที่อยากจะให้อุตสาหกรรมอัญมณีของประเทศไทยซัสเทนต่อไปก็คืออยากจะให้ทางภาครัฐและทางภาคเอกชนเนี่ยช่วยทำให้อุตสาหกรรมนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้และก็ดำรงต่อไปได้ในระยะยาวนะครับก็โชคดีมากนะครับแม้กระทั่งทางภาครัฐและภาคเอกชนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง GAT ทางกระทรวงพาณิชย์หรือทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีการทำงานร่วมกันนะฮะในประเด็นต่างๆนี้ก็สามารถขับเคลื่อนไปด้วยกันได้ตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีณตอนนี้แต่ก็อย่างที่คุณหนึ่งว่าก็อยู่ในช่วงที่ต้องสู้กันอย่างหนักนะครับในหลายๆเรื่องนะครับก็เบื้องต้นขออนุญาตแค่นี้ครับขอบคุณครับครับผมก็อยากเสริมของคุณภูเก็ตนิดนึงคุณภูเก็ตบอกว่ามันเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ยังไงผมมองว่าในเรื่องของคราฟแมนชิพเนี่ยการปรับปรุงคุณภาพการเผาการคัตติ้งเนี่ยเป็นจะบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้เพราะว่าวันนี้ประเทศคู่แข่งเราเนี่ยเจียขึ้นมาก็ไม่ได้ส่งมาเจียแก้ที่เมืองไทยก็เอาเพิ่มที่ก็บอกข้อมูลนะฮะอยากเรียนแบบคุณหนึ่งนิดนึงเรื่องของแพงๆเนี่ยพลอยเรคคอร์ดแพงที่สุดนะฮะที่ไม่ใช่เพชรนะฮะก็คือพลอยแดงโมซัมบิกนะฮะรัฟเนี่ย101กะรัตตัวผมไปดูเองที่ดูไบนะครับสุดท้ายเขาไม่ได้ขายนะฮะเข้ามาเจรไนที่ประเทศไทยนะครับแต่ผมคงบอกไม่ได้ว่าใครเจียหรือว่าใครได้ซื้อไปนะเขานำออกประมูลหลังจากเจรไน101กะรัตน่าจะเหลือ50กว่ากะรัตนะฮะประมูลไป34ล้านเหรียญนะครับ34ล้านเหรียญก็1,000 กว่าล้านนะฮะก็เป็นเรคคอร์ดพลอยแดงที่แพงที่สุดนะครับไม่ใช่ของพม่านะฮะของโมซัมบิกครับผมครับผมก็ฟังต้นน้ำของอัญมณีที่เป็นพลอยนะพลอยเป็นแหล่งกำเนิดที่จะต่อเนื่องไปในหลายส่วนทีนี้เรามาฟังอันที่เป็นอะไรนะเป็นทรัพย์สินที่บอกว่าผม
แหมถ้าเทียบไปราคาทองสมัยผมก็จะรู้อายุเราหมดแล้วว่าเราอายุเท่าไหร่คือสมัยนั้นคือจำได้ว่าทองบาทหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่วันนี้ทองบาทหนึ่ง50,000 กว่าบาทนะครับเรามาฟังผู้ที่อยู่ในวงการทองนะครับตั้งแต่เป็นช่างทองโบราณนะครับจนถึงเป็น refinery นะครับว่ามีมุมมองยังไงและทิศทางของอุตสาหกรรมนี้ที่มันมาเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ยังไงนะคุณบุญเลิศนะครับครับเชิญนะครับ ก็กล่าวสวัสดีนะครับก็ขอบคุณท่านสเมธนะครับพี่หมูด้วยนะครับก็ผมคิดว่าผมพยายามทำหน้าที่อย่างหนึ่งนะครับก็คือพยายามต่อจิ๊กซอว์ในส่วนที่ทองคำเนี่ยอยู่ในส่วนของอุตสาหกรรมเจมแอนด์จิวเวลรี่นะครับสิ่งที่ผมอยากจะพยายามที่จะไปฟิลนะครับแล้วก็ไปทำให้เกิดภาพสมบูรณ์ได้เนี่ยผมขอแบ่งเป็น 3 ช่วงก็คืออดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเวลาฟังคุณหนึ่งพูดเล่าเรื่องตัวเองวิสัยทัศน์ผมก็ต้องขอบอกเลยว่าด้วยความชมเชยว่าเราได้ leadership ที่เหมาะสมมากๆคนที่มีทัศนคติที่ดี แล้วก็ต้องเป็นความหวังนะครับที่จะพาอุตสาหกรรมเราไปสู่สิ่งที่ว่าเป็น new S curve ได้นะครับอันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดท่านสุเมธพูดถึงแล้วว่าเวลาเราพูดถึงทองเนี่ยเราพูดถึงราคามูลค่านะครับผมขอพูดสั้นๆเลยว่าในเวทีซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยผมว่าเขาเรียกว่าคุณค่า worth more than value ครับคือคุณค่า value ของมันจริงๆเนี่ยมันมากจากมูลค่าที่เป็นตัวเงินนะครับอันนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะครับก็อาจจะสะท้อนกับสิ่งที่ผมมีประสบการณ์ตรงนะครับก็คือผมเป็นครอบครัวคล้ายๆกับคุณหนึ่งเนี่ยแหละครับครอบครัวแต่ผมไม่ได้อยู่ในเจมแอนด์จิวเวลรี่ผมอยู่ในทองคำผมเป็นครอบครัวทองคำผมเกิดจังหวัดเพชรบุรีนะครับเมืองที่มีสกุลช่างนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเป็นภาพที่2นะครับเราก็จะเห็นอันนี้จะเป็นภาพที่ย้อนกลับไปอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นภาพทองโบราณนะครับอันนี้ที่ผมพยายามจะโฟกัสว่าวันนี้ถ้าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราใช้ทุนอะไรทุนที่เป็นทองคำมันคือราคาทุนที่เป็น culture เป็นวัฒนธรรมมันคือคุณค่าแล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับอันนี้คือทองคำที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับทุกท่านถ้ามีโอกาสนะครับไปเยี่ยมเยือนอยุธยาก็แวะไปที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับอันนี้คือทองที่กลุแตกครับเป็นทองของวัดราชบุรณะนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรความเป็นคราฟต์แมนนะครับความเป็น culture การเซตติ้งนะครับด้วยภูมิปัญญาครูช่างโบราณนะครับก็ขออนุญาตเรียกครูช่างโบราณว่าเป็นครูช่างนะครับแล้วก็ทีนี้คุณหนึ่งก็แตะนิดนึงว่าผมก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะบัญญัติศัพท์เรื่องของ artisan อย่างไรนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นครูช่างหรือบรมครูช่างและหรือศิลปินที่สามารถนำเอาคุณค่าของทองคำหรืองานประดิษฐ์เนี่ยไปสู่งานที่เรียกว่าเป็นอาร์ตพีซได้นะครับขอภาพที่2นิดหนึ่งได้ไหมครับพอดีไปพูดถึงพอดีภาพนี้ไม่มีสิ่งที่ผมอยากจะพูดคือว่าจริงๆแล้วมีงานอันหนึ่งที่เรียกว่าสกุลช่างนะครับสกุลช่างของเราเนี่ยเป็นการสืบผ่านงานอาร์ติสานที่เป็นงานโบราณเรียกว่าช่างทองโบราณนะครับไปสู่สกุลช่างที่ไปเติบโตตามจังหวัดต่างๆนะครับในมุมทองคำเนี่ยเรามี3แอเรียครับ1เพชรบุรีเป็นบ้านเกิดผมนะครับ2สุโขทัยนะครับ3คือนครศรีธรรมราชที่เป็นงานเครื่องถมลงยาตรงนี้เองนะครับประเด็นที่ผมอยากจะพูดตรงนี้เนี่ยผมอยู่ในคอนเท็กซ์ที่เรียกว่าอดีตนะครับอดีตที่ผมอยากจะโยงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคือการส่งผ่านนะครับฝีมือแนวความคิดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับถ้าพูดถึงรุ่นนะครับผมขออนุญาตว่าถ้าผมในคู่ของ business เนี่ยผมเป็นรุ่นที่3ผมมีลูกรุ่นที่4ผมมีพี่ที่มีลูกมีหลานปัจจุบันนี้ในครอบครัวผมมีรุ่นที่5ที่อยู่ในอินดัสทรีทองคำนะครับผมกำลังหมายความว่าฟิวเจอร์ของทองคำในปัจจุบันนี้มันมาจากการที่เราสามารถกำหนดนะครับสิ่งที่เรียกว่า
บทบาททองคำนะครับผมอาจจะบอกว่าในความคิดลึกๆของผมเนี่ยผมว่าบทบาททองคำปัจจุบันเนี่ยมันเกี่ยวอยู่2พิล่าหนักๆเรียกว่า2พิล่าใหญ่ๆนะครับพิล่าหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของทองรูปพรรณอีกพิล่าหนึ่ง for go investment นะครับสำหรับผมเนี่ยคำว่า go investment เนี่ยมันเป็นการเอาอินดัสทรีของ commodity product แบบเรานี่แหละเข้าไปแย่หรือเข้าไปอยู่ใน area ของ financial product นั้นเองการที่เรามองว่าทองคำเนี่ยสามารถออมได้สามารถลงทุนได้เป็น value ที่สามารถส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่นเป็นมรดกตกทอดได้เป็น last resort นำมาใช้ในยามขัดสนได้อันนี้คือคุณสมบัติของทองคำที่เป็นประโยชน์ของคนที่สะสมและคนที่มีทองคำอยู่นั้นนะครับในเรื่องเดียวกันที่ผมได้ยินคุณหนึ่งพูดแล้วคุณภูเก็ตพูดด้วยว่าเรื่องเกี่ยวกับพลอยก็ดีแม้กระทั่งซิลเวอร์ก็ดีหรือเพชรก็ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกันนะครับมันคือ heritage มันคือสิ่งที่เป็น precious เป็น rare item มันเป็นวัตถุดิบเป็นอะไรที่มันมีมูลค่าที่สามารถสืบต่อไปอนาคตได้ง่ายๆก็คือว่าประกันได้เลยว่ามนุษย์ทุกยุคทุกสมัยให้ value ให้คุณค่ากับ precious metal เจมที่เป็นเจมที่เป็น precious gem precious diamond นะครับอันนี้ผมเรียกมันว่าสิ่งที่เป็น precious เนี่ยโดยบริบทแล้วเนี่ยมันอยู่ในส่วนของการเงินนะครับอันนี้ผมขออนุญาตพูดว่า new engine ที่จะนำมาสู่ว่าเราจะเป็น S curve ได้ยังไงนะครับ engine หนึ่งที่เป็น powerful มากๆก็คือ power ของความเป็นต้นทุนทางการเงินเป็นหลักทรัพย์ทางการเงินและเป็นสิ่งที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับวิถีชีวิตเราได้ในเรื่องของเครื่องประดับในเรื่องของการส่งมอบของขวัญกิฟต์มูลค่าต่างๆที่เราสามารถส่งผ่านจากชิ้นงานที่เรามีอยู่อันนี้คือ engine ภายในนะครับ engine อีกตัวหนึ่งก็คืออาจจะเรียกว่า engine ตัวนี้อาจจะเป็นพวก mechanic หรือจะเป็นพวก hard power จริงๆแต่ส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าเป็น position ของคนไทยเรื่องของ soft power เนี่ยมันคือฝีมือนะครับผมอนุญาตย้อนกลับไปในอดีตผมด้วยแล้วก็ขออนุญาตพูดแทนนะครับสิ่งที่ผมเคยเข้าไปดูแลก็คือสมาคมช่างทองไทยเราดูแลเรื่องครูช่างอยู่นะครับสิ่งหนึ่งผมอยากจะบอกก็คือว่าเวลาในอดีตในรุ่นอากงผมเนี่ยการสอนฝีมือเนี่ยเขาเรียกครูอะไรนะครูพักรักจำครูพักเมื่อไหร่เราก็รักขโมยเมื่อนั้นแล้วก็จำมานะครับต้องคอยเซอร์วิสคุณครูช่างเพื่อที่จะเอาความรู้เข้ามาปัจจุบันนี้เรามีสถาบันหลายที่ผมขอเอ่ยนามว่าโรงเรียนมหาวิทยาลัยช่างทองหลวงเนี่ยวิทยาลัยช่างทองหลวงเนี่ยเป็นหนึ่งในสถาบันที่ครูช่างหลายๆครูช่างทุกสำนักไม่ว่าสุโขทัยเพชรบุรีหรือเครื่องถมลมยาเนี่ยได้มี willingness และมี attitude ที่ถ่ายทอดแม้กระทั่งลงบรรจุในบทเรียนบทความรู้แล้วผลิตนักศึกษาในระดับปวช ปวส และปริญญาตรีเนี่ยหลายรุ่นมากแล้วปัจจุบันเนี่ยลูกศิษย์เหล่านั้นเนี่ยก็กลับมาเป็นครูนะครับผมกำลังมองว่าในโครงการ Splash ของเราเองเนี่ยมีอุดมการณ์ตัวเดียวกันเป๊ะเลยแล้วผมว่าอันหนึ่งที่มันจะ echo ออกไปได้คือการที่เอา Splash ในแง่ของ soft power เนี่ยและเห็นคุณค่าและมูลค่าขององค์ความรู้เนี่ยซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วนะครับไป echo เสียงแล้วไปสร้างคนสร้างฐานของเขาเรียกว่าครูช่างหรือฐานและเลเบอร์ในส่วนที่จะเข้ามาในเติมเต็มในอุตสาหกรรมนะครับผมต้องเรียนว่าอันนี้ขออนุญาตพูดถึงว่าปัจจุบันจะไปอนาคตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เวทีนี้จะสามารถมอบให้ในโครงการสามารถมอบให้คือการสามารถสร้าง career path นะครับให้คำว่า artisan เนี่ยในแง่ของศิลปินเนี่ยมันมีจุดยืนจุดที่สามารถไปถึงได้เป็นภาพลักษณ์ที่สามารถเชิงประจักษ์ที่สามารถรู้ว่าอ๋อนี่คือโรโมเดลนี่คือไอคอนิกโมเดลครูช่างเป็นแบบนี้เองจริงๆเราพูดได้ไหมครับเราจะมีรายการเรียลลิตี้ใช่ไหมครับอันนี้ผมว่าฝากไว้เลยครับว่าเราต้อง
ต้องชมเลยนะครับผมเห็นเขาเรียกว่าคอนเทนต์มาแล้วน่าสนใจมากมีการตั้งโจทย์มีการให้คนคอมเมนต์ใช่ไหมครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์ว่าจากโจทย์อันนั้นเนี่ยจากโจทย์ที่เป็นไอเดียล้วนๆมันสามารถเอา creativity แง่ของดีไซน์แล้วลงไปถึงการผลิตไม่ว่าจะเป็นพวก metal gemstone ไม่ว่าการ carving ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจิรนัยไม่ว่าเรื่องของการดีไซน์และไปตอบโจทย์ consumer ที่เป็นโจทย์เฉพาะอันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวผมต้องทิ้งท้ายไว้ให้พี่หมูพูดต่อนะครับแต่ผมขออนุญาตจะจบถึงว่าแล้วอนาคตของเราเนี่ยที่เราบอกว่าเป็น new engine แล้วเป็น new S curve ได้เนี่ยผมอาจจะบอกว่าผมอาจจะมีความคิดที่อาจจะไม่บอกว่า S curve เป็นสิ่งที่ต้อง digitize มันอย่างเดียวหรือเป็นที่เป็น modern technology อย่างเดียวนะครับ S curve ของวงการพวกเราเองเนี่ยมันเป็น S ตัวยาวๆครับมันเป็น sustainable S ตัวนี้มันหมายความว่าถึงแม้เราเนี่ยจะมีตัว innovation หรือมีการที่จะอัปเกรดตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่มันไม่ได้เร็วนะครับไม่ได้เร็วเหมือนกับทันใจแต่สิ่งที่ไม่เร็วเนี่ยมันมีประโยชน์เพราะมันสั่งสมสิ่งที่เป็นมูลค่าและคุณค่าเข้าด้วยกันอันนั้นคือสิ่งที่เป็นยอดสุดนะครับบางทีเขาก็มองว่าวงการเราอยู่ในอุตสาหกรรมแฟชั่นผมขออนุญาตพูดเลยว่าอุตสาหกรรมเจมแอมเจวรี่เนี่ยคือยอดสุดของอุตสาหกรรมแฟชั่นเวลาเราแต่งตัวทั้งหมดนะครับไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะใส่ในตัวนางแบบสุดท้ายสุดเนี่ยก็คือเครื่องประดับสุดท้ายนะครับและการชายนิ่งในแง่คอนเซปต์ในแง่ของการเดินแบบหรือแง่ของอะไรก็ตามเนี่ยมันจะจบที่การให้ value แล้วการดีไซน์การที่มองในเรื่องของ product end ในของจิวเวลรี่ในตัวชิ้นงานที่อยู่บนนางแบบนั่นเองนะครับก็ขออนุญาตตรงนี้ครับมีอีกหลายท่านนะครับก็ขอบคุณครับครับผมได้ยินเรื่องของตัวทองเรื่องของศิลปะครูช่างนะครับว่าโอ้เป็นเรื่องตั้งแต่สมัยจะบอกว่าก่อนอยุธยาด้วยซ้ำนะครับที่ทำกันเข้ามาตั้งแต่ทางนครทางสุโขทัยแล้วก็ทางเพชรบุรีนะครับวันนี้สิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีมูลค่ามหาศาลนะครับใช่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเห็นความประณีตของการถักสร้อยถักกำไรของสุโขทัยของเพชรบุรีนะครับการลงยาถมนะครับอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเจมส์แอนด์จิวเวลรี่แล้วก็มีมูลค่าส่งออกนะครับเราอยากพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นที่หนึ่งของโลกมีบางปีที่มีเพื่อนบ้านเบียดขึ้นมาบ้างนะครับก็แค่มาสะกิดเรานิดๆนะครับแต่ว่าเราก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ก็คือเครื่องประดับเงินนะครับอันนี้เนี่ยตลาดใหญ่ที่เมื่อกี้คุณหนึ่งบอกไปว่าเรื่องของอัตราภาษีผมว่าได้รับผลกระทบแรงมากๆเลยวันนี้เรามีนายกสมาคมผู้ส่งออกเครื่องประดับเงินนะครับมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับคุณเอสิทธิศักดิ์นะครับอยากให้คุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของสเปซเรื่องของตัวอุตสาหกรรมซิลเวอร์ของเรานะครับว่ามันเป็นยังไงยังไกลยังไงครับครับก็ขอบพระคุณมากนะครับท่านผอครับก็จริงๆอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับทั้งหมดนะครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนความเป็นตัวตนของวัฒนธรรมไทยที่ดีที่สุดนะครับความเป็นครอบครัวการส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับความไม่ค่อยห่วงวิชานะครับพร้อมที่จะถ่ายทอดนะครับอุตสาหกรรมเงินเครื่องประดับเงินก็เช่นเดียวกันนะครับก็เรียกว่าเติบโตมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็วันนี้เรากำลังพยายามจะมองไปสู่อนาคตนะครับซึ่งในมุมมองของเครื่องประดับเงินเนี่ยผมเชื่อว่าเราเป็นเครื่องประดับที่ใช้คำว่ามีความน่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีความสร้างสรรค์แล้วก็มีโอกาสในหลายมิติถึงแม้วันนี้จะพอมีความท้าทายอยู่บ้างก็ตามนะครับก็เมื่อกี้สไลด์เมื่อกี้เรามีเขียนว่า local creations global opportunities นะครับนั่นคือสิ่งที่เรากำลังคิดว่าสิ่งที่อุตสาหกรรมเครื่องประดับเงินกำลังเดินทางไปนะครับก็วันนี้จะขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าเราคิดอะไรอยู่และอะไรทำให้เราเชื่อมั่นในโอกาสแล้วก็มอง positive ไปในอนาคตนะครับก็อย่างที่ทราบว่าอุตสาหกรรมเครื่องประดับเงินไทยเนี่ยเราเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่ท่านผอบอกเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มากที่สุดใช้คำว่ามีขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับเรามีอีโคซิสเต็มมีระบบที่พร้อมและสมบูรณ์แบบอยู่ในประเทศไทยนะครับเราเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งไปยังประเทศใหญ่ๆเช่นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสหราชอาณาจักรประเทศเยอรมนี
และประเทศที่เราไม่ได้อยู่อันดับหนึ่งเราก็อยู่ไม่เกิน3นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมเครื่องประดับเงินไทยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณหนึ่งได้พูดก็คือว่าเราเป็นผู้ผลิตให้กับแบรนด์ชั้นนำแทบทุกแบรนด์ในโลกนี้นะครับถึงเขาจะไม่บอกก็ตามนะครับหรือว่าอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าอย่างแบรนด์ระดับโลกคือแบรนด์ Pandora เนี่ยก็มีฐานการผลิตเรียกว่าเกือบ100%อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็สิ่งที่น่ายินดีก็คือว่านอกจากแบรนด์ขนาดใหญ่แล้วเนี่ยผู้ประกอบการส่วนใหญ่หรือหลายกิจการในประเทศเนี่ยก็เป็นผู้ประกอบการในระดับ SME นะครับมีเจ้าของเป็นคนไทยมีพนักงานมีช่างศิลป์มีอาร์ติซันมีดีไซเนอร์เป็นคนไทยดังนั้นในการจ้างงานทั้งหมดเนี่ยรายได้ทั้งหมดถูกวนเวียนอยู่ในประเทศแล้วก็ตกถึงชาวไทยจริงๆนะครับแล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใช้คำว่ายอดส่งออกของเครื่องประดับเงินไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย 1.5 ถึง 2,000 ล้านเหรียญต่อปีนะครับก็ประมาณเลเซว่า 50,000-60,000 ล้านบาทนะครับก็ถึงแม้จะมีการตกลงไปบ้างช่วงโควิดสุดท้ายเราก็กลับมาที่เดิมนะครับแล้วเรากำลังมองไปข้างหน้าว่าเราก็คงอยากจะโตขึ้นไปเรื่อยๆโดยอาศัยการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงทางแต่ละท่านที่สนใจที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมในอุตสาหกรรมในครั้งนี้นะครับทำไมเราคิดว่าอุตสาหกรรมเครื่องประดับเงินมีความน่าสนใจนะครับวันนี้ขออนุญาตชี้เป็นมุมมองใน3ประเด็นนะครับเรื่องแรกผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็น canvas for creativity นะครับเรามองเครื่องประดับไม่ได้เป็นการสวมใส่เท่านั้นแต่เป็นเวทีในการแสดงออกของศิลปินนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเครื่องประดับเงินเป็นเครื่องประดับที่เข้าถึงได้ไม่ยากนะครับเรามีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดใช้คำว่าฟุ้งหรืออยากจะออกทะเลอยากจะทำอะไรเครื่องประดับเงินเป็นเวทีที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เราใช้คำว่าเราเป็น accessible luxury นะครับก็คือเป็นเครื่องประดับที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความสามารถสวมใส่ได้ทั้งทุกๆวันแล้วก็สวมใส่ได้ในโอกาสพิเศษเราจะเห็นเครื่องประดับนี้ในทุกๆวันหรือแม้กระทั่งในรันเวย์ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าโอกาสของเครื่องประดับเงินในอนาคตนะครับจะเป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านนะครับเราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทั้งภาครัฐอย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบนะครับทางกรมส่งเสริมการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับทางสถาบัน GIT เองหรือแม้กระทั่งทางภาคเอกชนทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เราคิดว่าเรามีความพร้อมที่จะก้าวสู่ไปข้างหน้าแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่สนใจเข้ามาร่วมอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตามไม่ว่าอยากจะเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ไม่ว่าอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ขนาดเล็กไม่ว่าอยากจะมาเป็นผู้ร่วมในธุรกิจมาเป็นดีไซเนอร์มาเป็นนักออกแบบมาเป็นศิลปินมาเป็นช่างฝีมือนะครับรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆถ้าสนใจอยากจะมาใช้คำว่า collaboration กับอุตสาหกรรมเครื่องประดับเงินเนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณาเราเป็นทางเลือกได้นะครับผมคิดว่าไม่ขออนุญาตใช้เวลามากกว่านี้ก็อาจจะสรุปสั้นๆประมาณนี้นะครับผมครับก็พอเราพูดถึงเครื่องประดับเนี่ยทุกคนต้องนึกถึงเพชรนะครับวันนี้ความประณีตต่างๆของประเทศไทยเราเวลาเราซื้อเพชรเนี่ยเราจะได้ยินแต่ Heart and Arrow นะครับวันนี้เมืองไทยเราล้ำไปอีกเรามีอะไรที่เกี่ยวกับการเจรไนเพชรอะไรที่เรียกว่าเป็นระดับโลกเลยนะครับแล้วก็วันนี้คนผู้นั้นก็อยู่กับเราวันนี้แล้วนะครับก็คืออยู่ในวงการของเพชรก็คือทางคุณพิรยศนะครับคุณท็อปนะครับก็จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอัญมณีที่เป็นภาคของเพชรเป็นภาคของการส่งออกอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเชิญคุณท็อปแชร์นิดนึงครับครับขอบพระคุณนะครับก็ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนนะครับคือเมืองไทยเราเองเนี่ยเป็นศูนย์การค้าของไม่ว่าจะเป็นอัญมณีพลอยทองนะครับซิลเวอร์แล้วก็จิวเวลรี่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปก็คือวงการเจรไนเพชรนะครับก็ด้วยวิสัยทัศน์ของคุณตาผมนะครับคุณวิชิตดุรงคพิทยานะครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสามารถความประณีตนะครับแล้วก็ฝีมือของช่างไทยนะครับก็เลยได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นโรงงานเจรไนเพชรแห่งแรกของประเทศไทย
นะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยเมื่อพูดถึงเพชรนะครับหลายๆท่านก็อาจจะนึกถึงแอฟริกาเบลเยียมหรือว่าอินเดียนะครับแต่ทราบหรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเราเองนะครับก็เป็นศูนย์การเจรไนเพชรแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยการเจรไนเพชรของเราเนี่ยจะโดดเด่นนะครับในหลายๆด้านนะครับโดยสำคัญที่สุดนะครับคืออย่างเวลาทุกท่านที่จะเลือกซื้อเพชรเนี่ยเราก็จะดูไปที่สีนะครับก็สีนะครับสีของเพชร clarity ของเพชรนะครับแล้วก็กรัตหรือว่าไซส์ของเพชรนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถมี interaction กับมันได้นะครับก็คือการเจรไนนะครับการเจรไนเพชรเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม human touch เข้าไปในในตัวเพชรเองนะครับก็หลักๆเราจะให้ความสำคัญกับการเจรไนเพชรเป็นหลักนะครับซึ่งการเจรไนเพชรเนี่ยก็ต้องอาศัยช่างฝีมือที่มีประสบการณ์นะครับ coordination ของตากับมือนะครับในการเจรไนเพชรเนี่ยแทบพูดได้เลยว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ต้องใช้เวลาในการคราฟขึ้นมานะครับแล้วก็สำคัญหลักๆคือสแตนดาร์ดของเรานะครับคือเราก็จะยึดมั่นในส่วนของคุณภาพรักษาสแตนดาร์ดในการเจรไนเพชรนะครับถือได้ว่าเหลี่ยมของเพชรในแต่ละมุมในแต่ละองศาที่เรามีการเจรไนนะครับถือว่าองศาของเพชรเนี่ยถ้าในปกติในวงการแล้วเนี่ยจะห่างกันได้ไม่เกินประมาณ 0.8 องศานะครับแต่ด้วย policy ที่มีความละเอียดละอ่อนของเราเนี่ยเราจะให้ได้ไม่ห่างกันเกินประมาณ 0.3 องศานะครับซึ่งทำให้proportion หลักๆของเราเนี่ยมีความสมมาตรนะครับครับก็อีกนวัตกรรมหนึ่งที่เราภูมิใจจะนำเสนอนะครับก็จะเป็น sunflower cut ครับผม นะครับก็ sunflower cut เนี่ยจริงๆก็เกิดมาจากจริงๆเราก็เจียtraditional cut อยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นเพชรเจรไนที่57 เหลี่ยมนะครับแต่ด้วย try and error นะครับแล้วก็ความมุ่งมั่นในการที่จะประดิษฐ์เพชรขึ้นมาให้ได้มีความสว่างมากกว่า Bangkok Cut ที่เราทำขึ้นมานะครับเราจึงมีการทำเพชรที่เรียกว่า Sunflower Cut ขึ้นมานะครับซึ่งเหลี่ยมของ Sunflower เนี่ยเราจะมีทั้งหมด65 เหลี่ยมนะครับก็จะมากกว่า traditional เพชรทั่วไปที่อยู่ที่57นะครับแล้วก็เมื่อส่องด้วย pattern loop แล้วเราก็จะเห็น pattern ที่เป็น sunflower ขึ้นมานะครับซึ่งsunflower เนี้ยเมื่อไปเข้าเครื่องส่องเพชรนะฮะเครื่องวัดประกายแสงเพชรเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งbrilliance ทั้ง fine แล้วก็ scintillation เนี่ยก็คือคะแนนที่ได้ออกมาก็คือจะเต็มหมดในแง่ของการประกายแสงของเพชรนะครับครับอันนี้น่าจะเป็นความภูมิใจใหญ่ๆของคนไทยเลยนะครับที่เราออกแบบการเจรไนเพชรได้สวยกว่าอยากบอกว่าสวยกว่าเพชรเบลเยียมครับครับก็จริงๆก็มีจดในส่วนของ IP ในส่วนของแพทเทิร์นนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งสำหรับเราก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่กับเรานะครับเป็นความภาคภูมิใจนะคะของไทยที่เพชรของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งจริงๆแล้วของโลกนะคะแล้วก็ IP นี้ก็จดระดับ international ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบรนด์เนมระดับโลกเนี่ยนะคะถ้ากล่าวเนมไปปั๊บเนี่ยทุกคนจะคิดออกเลยเป็นใครบ้างนะคะก็เป็นลูกค้าของเพชรเหล่านี้ด้วยนะคะก็เพราะว่าเพชรที่คัดน้ำหนึ่งของไทยเนี่ยนะคะทำให้แบรนด์เนมในโลกเนี่ยครองใจคนทั่วโลกไปได้แล้วทำไมวันนี้เราไม่มาเริ่มต้นที่ตัวเราด้วยนะคะดิฉันเชื่อว่าโอกาสเหล่านี้เรามาพร้อมแล้วนะคะมันมีทั้งเพชรพลอยเงินทองที่มีความพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางอัญมณีในระดับนานาชาติอย่างยั่งยืนแล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะเป็นเอนจินทางอุตสาหกรรมใหม่นะคะของประเทศด้วยคือเป็น New S Curve ใหม่ของประเทศไทยนะคะดังนั้นขอสรุปคร่าวๆนะคะว่าอัญมณีนั้นไม่ใช่ธุรกิจของคนหรูหรา
แต่เป็นธุรกิจและอุตสาหกรรมที่ใช้ความหรูหราความวิจิตรบรรจงของคนไทยที่เป็นลักษณะดั้งเดิมของคนไทยอยู่แล้วนำมาสร้างนะคะนำมา add on value และเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะของการสร้างตลาดสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างสินค้าที่นำความยั่งยืนนะคะมาสู่ supply chain ทั้งหมดนะคะรวมทั้งบุคลากรในอัญมณีและแรงงานนะคะตลอดจนกระทั่งเป็น security ในการดำเนินชีวิตของคนไทยเรา แล้วก็เป็นความยั่งยืนทางเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศค่ะ ครับก็ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นจะบอกว่าเป็นภูมิปัญญาเป็นอัญมณีของไทยนะครับที่เราอยากจะให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่เนี่ยหรือที่ดูไลฟ์สดนะครับหันมามองอุตสาหกรรมนี้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ใช่ไหมครับพี่หมูที่เราจะมีการเราจะ รับส มี คร เรียลลิตี้โชว์นะคะเรียลลิตี้โชว์ของเราเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามีใครเป็นแฟน The Face บ้างหรือเปล่านะคะเรียลลิตี้โชว์เนี่ยจะพาทุกท่านตื่นเต้นนะคะไปกับการรังสรรค์เกิดอัญมณีที่งดงามเนี่ยมาสู่ผู้ใช้ซึ่งเราก็คงจะเป็นไอดอลที่เราเชิญมานะคะแล้วก็รายการนี้จะตื่นเต้นแล้วก็พาให้เราเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมในอุตสาหกรรมอัญมณีด้วยโดยธรรมชาตินะคะก็ตัวนี้ก็คงอีกไม่นานนะคะโปรดติดตามต่อไปในช็อตหน้าของเรานะคะก็จะนำเสนอรายการ The Cut The Reality Show by กันตนานะคะขอบคุณค่ะ ก็ทางผู้ร่วมเสวนาทั้งหมดขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ทุกท่านคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับของไทยเราซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่นำหนึ่งเป็นเสาหลักตัวหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับลองหันมามองแล้วก็ลองเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ดูครับผมขอบคุณมากครับ